สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาเจอกับหงอีกแล้วนะคะในวรังคณาไดอารี่ค่ะเห็นแบ็กกราวด์ข้างหลังก็น่าจะรู้นะคะอยู่ในห้องครัวนะคะวันนี้เราจะมาทำเมนูไข่กันต่อค่ะเมนูไข่ในวันนี้นะคะเป็นเมนูเอพิโซดที่4แล้วนะคะคือไข่ตุ๋นนมสดค่ะมาดูนะคะว่าวิธีการทำจะง่ายขนาดไหนค่ะไปชมกันเลยค่ะตอกไข่ใส่ในถ้วยแก้วนะคะจากนั้นใส่นมค่ะเสร็จแล้วตีให้เข้ากันนะคะตีให้พอแตกค่ะหลังจากนั้นเราจะกรองค่ะเพื่อให้ตัวไข่นะคะมีความเนียนนะคะจากนั้นเดี๋ยวเราปรุงรสด้วยเกลือนะคะจากนั้นเราจะมากรองนะคะตั้งหม้อนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นก็นำไข่ตั้งในหม้อนึ่งได้เลยค่ะนึ่งไว้ประมาณ5นาทีนะคะมาดูกันค่ะผ่านไป5นาทีแล้วนะคะมาลองดูเช็คดูนะคะยังไม่สุกดีนะคะนึ่งต่ออีกสัก10นาทีถึง15นาทีนะคะแล้วค่อยมาดูค่ะว่าสุกหรือเปล่าค่ะเวลาแล้วนะคะยกขึ้นแต่งหน้าด้วยต้นหอมนะคะนี่ก็เสร็จแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของหงด้วยนะคะขอบคุณค่ะ